อัตตานังธรรมยันติปันดิตาบัณฑิตย่อมฝึกตนคำว่าบัณฑิตในทางพระพุทธศาสนามิได้หมายถึงคนที่เรียนจบสูงหรือมีความรู้มากในทางโลกเท่านั้นแต่หมายถึงผู้มีปัญญาผู้ที่รู้จักตนเองรู้เท่าทันใจของตนมีสติระลึกรู้อยู่กับปัจจุบันขณะไม่หลงไปตามอารมณ์หรือความคิดเพราะใจของเรานั้นเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาบางครั้งก็สุขบางครั้งก็ทุกข์บางทีก็อยากได้อยากเป็นอยากมีบางทีก็โกรธเกลียดไม่พอใจถ้าไม่มีสติรู้เท่าทันใจก็จะถูกอารมณ์เหล่านั้นพาไหลไปนี่แหละที่พระพุทธองค์ตรัสว่าผู้ไม่ฝึกตนย่อมตกอยู่ในอำนาจของโลภะโทสะโมหะแต่บัณฑิตคือผู้รู้เท่าทันสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ว่าท่านไม่มีอารมณ์ไม่มีความคิดแต่ท่านรู้เท่าทันมันท่านรู้ว่าเมื่อความโกรธเกิดขึ้นมันก็แค่สภาวะหนึ่งของจิตเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเมื่อความโลภเกิดขึ้นก็เพียงแค่รู้ว่านี่คือความโลภไม่ต้องผลักไม่ต้องดึงแค่รู้เท่าทันแล้วใจจะค่อยๆคลายออกจากอำนาจของมันเองการฝึกตนจึงไม่ได้อยู่ที่การหนีโลกหรือปลีกวิเวกเสมอไปแต่เริ่มได้จากการรู้จักใจของเราเองในชีวิตประจำวันนี่แหละเวลามีคนชมให้รู้ว่ามีความพอใจเกิดขึ้นเวลามีคนตำหนิให้รู้ว่ามีความไม่พอใจเกิดขึ้นแค่รู้โดยไม่ต้องผลักไม่ต้องสู้ไม่ต้องเถียงกับมันนี่คือการฝึกตนของบัณฑิตพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าจิตที่ฝึกดีแล้วย่อมนำสุขมาให้การฝึกจิตคือการมีสติอยู่กับปัจจุบันขณะเห็นสิ่งต่างๆตามความเป็นจริงไม่หลงเพลินไม่ผลักไสใจที่เห็นอารมณ์ความคิดชัดๆจะค่อยๆสงบเมื่อใจสงบปัญญาที่เห็นการเกิดดับก็เกิดเมื่อปัญญาเกิดความทุกข์ก็ค่อยๆเบาบางลงดังนั้นอัตตานังธรรมยันติปันดิตาจึงเป็นหลักธรรมที่เตือนใจเราว่าผู้มีปัญญาแท้ต้องรู้จักฝึกตนฝึกกายฝึกวาจาและฝึกใจฝึกกายคือทำสิ่งที่ควรทำละเว้นสิ่งที่ไม่ควรทำฝึกวาจาคือพูดอย่างมีสติพูดด้วยเมตตาไม่ทำร้ายจิตใจผู้อื่นฝึกใจคือการฝึกสติให้รู้เท่าทันความคิดอารมณ์ความรู้สึกของตนไม่ปล่อยให้ความโลภความโกรธความหลงครอบงำจิตบัณฑิตจึงไม่ใช่คนที่ไม่เคยพลาดแต่เป็นคนที่รู้ตัวเมื่อพลาดแล้วเรียนรู้ที่จะกลับมารู้สึกตัวใหม่เหมือนคนเดินทางไกลแม้สะดุดล้มก็ไม่โทษพื้นไม่โทษทางแต่ลุกขึ้นใหม่ด้วยสติและปัญญาเพราะฉะนั้นการฝึกตนไม่ได้ไกลจากเราเลยเริ่มได้ตั้งแต่ตอนนี้ขณะฟังเสียงนี้อยู่ลองรู้สึกตัวรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกรู้ว่าขณะนี้เรากำลังฟังรู้ว่าขณะนี้ใจเราสงบหรือฟุ้งซ่านเพียงเท่านี้เราก็กำลังฝึกตนอยู่แล้วและเมื่อเราฝึกบ่อยๆสติจะคมขึ้นปัญญาจะชัดขึ้นใจจะไม่ไหลไปตามอารมณ์ง่ายๆความสุขที่แท้จริงก็จะเกิดจากภายในไม่ต้องไปแสวงหาที่ไหน